ทำไมฮะทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตคืออะไรได้กลิ่นอะไรจ๊ะไม่มีอะไรให้กินแล้วจ้ะอย่าทำท่าเฉยชัยฮะสงสัยอะไรจ๊ะ